location near พระโขนง I sell papaya salad and yam and coconut pancake Welcome to Thailand papaya salad เป็นออเดอร์ส้มตำนะแล้วก็ดีทูเกเตอร์ต่อไปจะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ You want coconut and coconut hot โคโคนัท coconut hot ไปถอดไปด้วยนะเอฟจ๋า อันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม้หรอไม่นะ
ไม่ตัดแล้วก็ใส่จานใช้ตัดเอา มันไม่ได้ใส่เที่ยอันนี้สำหรับมันอ๋อ เดี๋ยวทำใส่อันนี้ก็ได้ มันยังร้อนอ่ะเปิดเตาไว้ทำไมอ่ะไหม้แล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ได้หรอ อะไรนะคะ ถ้ามันไม่ได้ก็ ทำใหม่เหรอทำใหม่20 นาทีเลยนะ อ๋อ I can shake coconut แล้วค่ะต้มแซ่บเนื้อนะคะเรียบร้อยจ้าค่ะโอเคเด็ดๆ